ตูเทียนนั่งอยู่ในถ้ำดวงตาของเธอมองซองจดหมายเงินที่ซีอีโอตวนฝากไว้โดยเงียบสงบจำนวนเงินนั้นอาจช่วยให้เธอจัดการชีวิตได้บ้างซื้อเสื้อผ้าและอาหารได้แต่เธอไม่อาจใช้มันได้ตั้งแต่วันที่เธอออกจากบ้านสามีเธอได้สัญญากับตัวเองว่าจะดำรงชีวิตด้วยความพยายามของตัวเองโดยไม่พึ่งพาใครแม้ในยามลำบากเธอเก็บซองจดหมายไว้ที่มุมหนึ่งหายใจเข้าลึกแล้วลุกขึ้นยกกระเช้าไม้ไผ่ขึ้นบ่าแล้วตัดสินใจเข้าไปในป่าชนไม้เพื่อเก็บไม้มาขายเท้าบ้ามเปล่าเดินไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งแสงอาทิตย์ลอดผ่านกิ่งไม้สร้างเป็นรอยแสงกระจัดกระจายบนเสื้อผ้าเก่าของเธอเมื่อมาถึงป่าที่คุ้นเคยเธอสังเกตไปรอบๆมองหาต้นไม้ไผ่และต้นไม้ที่มีลักษณะไม้เนื้อแข็งที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมด้วยมีดเล็กคมของเธอเริ่มตัดไม้ทีละชิ้นจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบแล้วมารวมกันเป็นช่อมือที่บางแต่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและเหงื่อซึมบนหน้าผากเธอไม่เคยหยุดพักแม้กระทั่งเมื่อรู้สึกเหนื่อยล้าเพราะเธอเข้าใจว่าการทำงานหนักคือหนทางเดียวที่จะทำให้เธออยู่รอดได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครเมื่อเธอเก็บไม้ได้ครบ1 กระเช้าแล้วเธอก็ยกมันขึ้นบนบ่าเดินลงไปตามถนนอย่างช้าๆเท้าของเธอสั่นเพราะความเหนื่อยล้าแต่เธอก็ยังคงเดินต่อไปเมื่อมาถึงตลาดเธอวางกระเช้าไม้ลงที่มุมหนึ่งหายใจออกแรงสักครู่แล้วเริ่มตะโกนขายสินค้าคนในตลาดเริ่มสังเกตเห็นเธอบางคนที่รู้ถึงสถานการณ์ของเธอจึงช่วยกันซื้อบางคนมองเธอด้วยความสงสัยแต่ทูเทียนไม่ได้ใส่ใจเธอจดจ่ออยู่กับการขายสินค้าเพียงหวังว่าจะได้เงินพอใช้ซื้อของจำเป็นในชีวิตในที่สุดเมื่อไม้ที่เธอขายได้ใกล้หมดลงแม้เงินที่ได้จะไม่มากนักแต่สำหรับเธอนั่นคือผลแห่งความพยายามอย่างแท้จริงเธอนับเงินอย่างรอบคอบแล้วเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเลือกซื้อของใช้ประจำวันอย่างเกลือน้ำมันพืชและอาหารแห้งเพื่อกลับไปที่ถ้ำเมื่อออกจากตลาดเธอรู้สึกโล่งอกขึ้นแม้ว่าชีวิตจะยังคงมีความลำบากอยู่แต่เธอเชื่อว่าเพียงแค่พยายามเธอก็สามารถดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาความสงสารของใครดวงอาทิตย์ในยามบ่ายค่อยๆจางหายเงาของเธอที่เล็กๆค่อยๆสูญหายไปบนถนนดินแต่ในดวงตาของเธอยังคงเปล่งประกายความเข้มแข็งและความตั้งใจที่จะไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตทวนนั่งอยู่ในสำนักงานสายตาของเขาจ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ตรวจสอบเอกสารความคืบหน้าของโครงการที่กำลังอยู่ในช่วงสำคัญเขาต้องไปตรวจสอบสภาพงานที่สถานที่ก่อสร้างโดยตรงขณะนั้นเลขานุการก้าวเข้ามาอย่างสุภาพเคาะประตูแล้วกล่าวว่าออนตวนโครงการต้องการให้คุณไปตรวจสอบทันทีทีมวิศวกรรออยู่แล้วไม่รอช้าเขาพยักหน้ารวบรวมเอกสารอย่างรวดเร็วแล้วพร้อมกับเลขานุการก็ออกจากสำนักงานรถยนต์เริ่มวิ่งบนถนนดินที่นำไปยังสถานที่ก่อสร้างที่ซึ่งเสียงเครื่องจักรดังก้องและคนงานทำงานอย่างขยันขันแข็งที่สถานที่ก่อสร้างอานตวนลงจากรถสวมหมวกนิรภัยแล้วร่วมกับทีมวิศวกรไปตรวจสอบงานเมื่อมองดูถนนที่ค่อยๆเรียบเป็นรูปเป็นร่างเขารู้สึกพึงพอใจแต่ก็ยังคอยตรวจสอบรายละเอียดอย่างรอบคอบถนนส่วนนี้ต้องการการเสริมความแข็งแรงเพิ่มเติมเพื่อป้องกันดินถล่มในช่วงฤดูฝนวิศวกรคนหนึ่งรายงานอันตวนพยักหน้าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับวิธีแก้ไขในขณะนั้นเสียงเงาคุ้นๆปรากฏในสายตาของเขาที่เทียนกับกระเช้าไม้ไผ่บนบ่ากำลังเดินผ่านสถานที่ก่อสร้างเมื่อเห็นเขาเธอต้องหยุดชะงักรู้สึกลังเลครู่หนึ่งหายใจเข้าลึกแล้วรีบวิ่งเข้าหาเขาเห็นเธอด้วยสายตาประหลาดใจอันตวนเธอเรียกด้วยเสียงที่แสดงถึงความรีบเร่งอันตวนหันกลับมามองเธอด้วยความห่วงใยเธอเป็นอะไรหรือโดยไม่ตอบกลับทูเทียนเปิดถุงผ้าของเธอออกนำซองจดหมายเงินที่เขาได้ฝากไว้ก่อนหน้านี้ออกมาอันให้ฉันรับเงินนี้แต่ฉันไม่สามารถรับได้ฉันอยากคืนเงินส่วนที่เหลืออันตวนมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจเขาเข้าใจดีถึงความลำบากในชีวิตของเธอแต่เธอก็ยังยืนหยัดที่จะไม่พึ่งพาการช่วยเหลือจากผู้อื่นเขาเบาๆผลักซองจดหมายกลับไปให้เธอสามารถเก็บไว้ได้นี่ไม่ใช่การบริจาคแต่เป็นความช่วยเหลืออย่างจริงใจทูเทียนสั่นหัวด้วยความเด็ดขาดฉันรู้ว่าคุณมีจิตใจดีแต่ฉันอยากจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองฉันไม่สามารถรับเงินทั้งหมดนี้ได้เธอเปิดซองจดหมายรับเงินเล็กน้อยแล้วยืนหยัดที่จะคืนส่วนที่เหลืออันตอนเงียบพักอยู่สักครู่จากนั้นยิ้มเบาๆโดยไม่ยืนยันที่จะบังคับใดๆได้
แต่ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลืออย่าลังเลที่จะมาหาฉันจูเทียนพยักหน้ารู้สึกโล่งใจขึ้นเธอรู้ดีว่าความช่วยเหลือของอันทวันมาจากใจจริงแต่เธอยังคงต้องการยืนบนพื้นเท้าของตัวเองเธอก้มคำนับขอบคุณแล้วหันกลับไปเดินหัวใจของเธอรู้สึกเบาขึ้นแม้กระเช้าไม้ไผ่ที่เธอแบกจะหนักอึ้งอันทวันยืนมองเธอไปด้วยความชื่นชมในใจผู้หญิงคนนี้แม้จะผ่านความทุกข์ยากมาเยอะขนาดไหนก็ยังคงความเข้มแข็งและไม่เคยสูญเสียความภาคภูมิใจในตัวเองจูเทียนกลับมาถึงถ้ำหลังจากวันที่เหน็ดเหนื่อยอากาศเย็นของสายลมยามเย็นพัดผ่านพร้อมกับความหนาวเย็นซึมซาบผ่านผ้าสึกที่คลุมร่างเธอเมื่อมองไปรอบๆถ้ำเล็กๆนี้เธอถอนหายใจออกแม้ว่าเธอจะพยายามปรับตัวเข้ากับชีวิตแบบนี้แล้วแต่บางครั้งความเหงายังคงแทรกซึมเข้ามาทำให้เธอนึกถึงอดีตอย่างคลุมเครือเธอวางกระเช้าไม้ไผ่ลงเสร็จแล้วก้าวยืดตัวจากนั้นก็ยกถังเล็กๆขึ้นบ่าและเดินไปตามลำธารใกล้เคียงเพื่อเก็บน้ำเท้าบ้านเปล่าเบาๆลื่นไทยผ่านน้ำเย็นเธอก้มลงอย่างระมัดระวังจุ่มถังเต็มไปด้วยน้ำใสเมื่อมองดูน้ำใสที่สะท้อนใบหน้าผอมบางของเธอรู้สึกเศร้าใจเธอเคยมีบ้านเคยมีครอบครัวแต่ตอนนี้เหลือแค่เธอคนเดียวที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมที่โหดร้ายเมื่อเธอกลับมาเธอเก็บผักป่าบนเส้นทางมือที่หยาบกระด้างของเธอค่อยๆเลือกเก็บใบอ่อนๆแล้วใส่ลงในกระเช้าเธอไม่มีทางเลือกมากนักในเรื่องอาหารแต่ทุกก้านผักทุกเม็ดข้าวที่เธอมีล้วนแต่เป็นผลแห่งความพยายามของเธอเองแม้ว่าจะดูเรียบง่ายแต่เธอก็รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งในสิ่งที่มีกลับมาถึงถ้ำเธอจุดไฟนำหม้อใส่น้ำขึ้นเตาแล้วเทข้าวลงไปในแสงไฟที่สลัวความทรงจำก็ดังขึ้นในหัวเธอนึกถึงช่วงเวลาที่ยังอยู่บ้านสามีความพยายามรักษาม้านอบอุ่นแต่ท้ายที่สุดกลับถูกทอดทิ้งอย่างไม่มีเมตตาเธอนึกถึงแม่สามีที่ดุร้ายนึกถึงสามีที่ไม่ซื่อสัตย์ทั้งหมดราวกับสายลมเย็นเฉียบที่พัดผ่านหัวใจเธอก้มศีรษะลงคนละความเศร้าเบาๆขณะที่เธอคนปั้นโจ๊กในหม้อดวงตาเริ่มเปี่ยมไปด้วยน้ำตาเธอไม่อยากจะร้องไห้แต่ความรู้สึกละอายใจและความทุกข์ที่เก็บซ่อนมานานก็ทำให้เธอไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้เมื่อโจ๊กสุกเธอช้อนใส่ชามเล็กๆเป่าให้เย็นแล้วค่อยๆนำเข้าปากรสชาติของโจ๊กที่เรียบง่ายกลิ่นหอมอ่อนๆแต่เมื่อกลืนลงไปกลับมีรสขมอยู่ในใจเธอนึกถึงมื้ออาหารในครอบครัวนึกถึงเสียงหัวเราะในวันเก่าแต่ตอนนี้กลับมีเพียงความว่างเปล่าไร้ที่สิ้นสุดเธอนั่งนิ่งในมุมถ้ำความอบอุ่นจากชามโจ๊กซึมลงในฝ่ามือแต่ไม่อาจส่องสว่างหัวใจที่เย็นชาได้เธอได้สูญเสียทุกอย่างไม่มีใครอยู่เคียงข้างแล้วน้ำตาค่อยๆร่วงลงมาเธอไม่ร้องไห้เสียงดังไม่ตำหนิใครเพียงปล่อยให้น้ำตาหยดตามสายตาในความคิดที่หม่นหมองในความเงียบของค่ำคืนเสียงลมที่พัดเบาๆข้างนอกเหมือนกำลังกระซิบถึงความทุกข์ที่เก็บซ่อนอยู่เธอรู้ดีว่าเธอต้องดำเนินชีวิตต่อไปแต่คำถามก็ยังวนเวียนในใจว่าเมื่อไรความเจ็บปวดนี้จะคลายลงและจะมีวันที่เธอได้พบที่ที่แท้จริงที่เป็นของเธอเองหรือไม่ภายใต้แสงอาทิตย์ยามเช้าทิวเทียนยกกระเช้าไม้ไผ่ขึ้นบ่าแล้วค่อยๆเดินตามเส้นทางที่คุ้นเคยนำขึ้นป่าสภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนฤดูฝนตกเป็นครั้งคราวทำให้ถ้ำของเธอชื้นและหนาวเย็นลงเธอต้องการที่พักชั่วคราวที่ดีกว่านี้อย่างน้อยก็ให้กันฝนกันแดดในวันที่มีพายุรุนแรงเธอก้าวเข้าสู่ป่าไผ่เขียวขจีแสงอาทิตย์หลอดผ่านยอดต้นไม้เธอมองไปรอบๆอย่างตั้งใจเพื่อเลือกต้นไผ่ที่ตรงและแข็งแรงที่สุดสำหรับก่อสร้างที่พักโดยมีดเล็กในมือเธอเริ่มตัดต้นไผ่ทีละชิ้นและกิ่งใบตาลเพื่อนำกลับไม้มีดดังก้องในป่าอันเงียบสงบผสมกับเสียงนกร้องและสายลมพัดผ่านใบไม้หลังจากเก็บวัสดุก่อสร้างครบถ้วนทูทีเทนมัดช่อไม้ไผ่อย่างแน่นหนายกขึ้นบ่าแล้วเงียบๆเดินกลับไปตามถนนภูเขาที่คดเคี้ยวน้ำหนักบนบ่าทำให้เธอต้องหยุดหายใจสักครู่แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถพึ่งพาใครได้นอกจากตัวเองเท่านั้นเมื่อกลับมาถ้ำเธอวางช่อไม้ลงกัดฝุ่นออกจากเสื้อเก่าๆแล้วรีบเริ่มงานทันทีเธอวัดขนาดอย่างระมัดระวังใช้ไม้ไผ่เป็นเสาค้ำและใช้เชือกธรรมชาติผูกให้แน่นใบไม้ขนาดใหญ่เรียงซ้อนกันสร้างเป็นหลังคาง่ายๆแต่เพียงพอที่จะกันฝนกันแดดเหงื่อหยดไหลบนหน้าผากมือที่หยาบกร้านแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธออาจไม่มีอะไรมากมายแต่เธอยังมีแรงใจที่จะสู้ต่อไปในยามบ่ายเมื่อที่พักเล็กๆในที่สุดก็สร้างเสร็จทิวเทียนยืนมองผลงานที่ตัวเองสร้างขึ้นด้วยความภาคภูมิใจแม้ว่าที่พักนี้จะไม่กว้างขวางหรือแข็งแรงมากแต่ก็เป็นที่ที่เธอได้สร้างขึ้นด้วยมือของเธอเองที่พักสำหรับเธอคนเดียว
เธอนั่งอยู่หน้าประตูมองไปยังที่ไกลเห็นฟ้าค่อยๆมืดลงลมเย็นพัดผ่านพร้อมกับกลิ่นหอมของดินในป่าเธอรู้ว่าชีวิตยังคงมีอุปสรรคแต่เธอคุ้นเคยกับมันแล้วเธอหยิบใบไม้แห้งและกิ่งไม้เล็กๆมาจุดไฟข้างที่พักเปลวไฟเล็กๆส่องประกายบนใบหน้าที่ผอมบางความอบอุ่นจากไฟช่วยไล่ความหนาวของค่ำคืนในป่าหลังจากวันที่เหน็ดเหนื่อยร่างกายของเธออ่อนล้าแต่จิตใจกลับรู้สึกเบาขึ้นเธอดื่มน้ำช้าๆปล่อยใจให้สงบลงแม้จะไม่มีใครอยู่เคียงข้างแต่ทูเทียนยังคงยืนหยัดด้วยตัวเองจากนี้ไปเธอจะดูแลและสร้างชีวิตใหม่แม้จะต้องอยู่โดดเดี่ยวเพียงใดในบ่ายแก่ CEO ทวนนั่งอยู่ในบ้านมือถือโทรศัพท์ทำงานอยู่แม้ว่าหน้าที่ของเขาจะยุ่งเหยิงแต่วันนี้เขารู้สึกอยากออกไปตรวจสอบความคืบหน้าการก่อสร้างและรับลมบริสุทธิ์หลังจากทำงานตึงเครียดหลายชั่วโมงเขาขึ้นรถและขับผ่านถนนดินคดเคี้ยวสู่โครงการระหว่างทางเขาได้หยุดช่วยเหลือคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เกิดปัญหาพูดคุยสักครู่ก่อนเดินทางต่อเมื่อรถวิ่งผ่านบริเวณภูเขาและป่าทันใดนั้นภาพหนึ่งก็ปรากฏในสายตาของเขาตู้เทียนกำลังตั้งที่พักเล็กๆบนหน้าผาใต้แสงอาทิตย์ยามบ่ายอ่อนๆเธอทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยผูกต้นไผ่ให้เป็นโครงหลังคาอย่างระมัดระวังเรียงกิ่งใบอย่างเป็นระบบเพื่อกันฝนและแดดเมื่อเห็นเธอสร้างที่พักขึ้นเอง CEO ทวนรู้สึกชื่นชมโดยไม่ลังเลเขาหยุดรถถอดหมวกนิรภัยแล้วเดินเข้าหาเธอต้องการความช่วยเหลือไหมเสียงของเขาลึกและอบอุ่นทำให้ทูเทียนสะดุ้งตกใจเธอหันกลับมาด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็น CEO ทวนแต่ก่อนที่เธอจะทันตอบเขาก็รีบยืดแขนขึ้นถือไม้ไผ่ขึ้นมาช่วยเธอตั้งโครงหลังคาภายใต้ความช่วยเหลือของเขางานก่อสร้างก็สำเร็จไปอย่างรวดเร็วทูทีเทียนมอง CEO ทวนเงียบๆเขาไม่หวาดกลัวที่จะเปื้อนดินหรือเหน็ดเหนื่อยแม้ว่าเป็น CEO เขาก็มาช่วยเธอสร้างที่พักเล็กๆด้วยใจจริงเมื่อเสร็จสิ้นแล้วฟ้าฝนตกหนักทั้งคู่รีบเข้าที่พักร่วมกันนั่งรอบกองไฟรอฝนหยุดความอบอุ่นจากไฟช่วยไล่ความหนาวของฝนในยามบ่ายเธออยู่คนเดียวแบบนี้ไม่รู้สึกเหงาไหม CEO ทวนถามโดยมองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่มืดครึ้มด้านนอกดูเทียงเงียบสักครู่แล้วยิ้มเศร้าๆเหงาอะไรมันล่ะฉันคุ้นเคยแล้ว CEO ทวนไม่พูดอะไรเพิ่มเติมเขาเข้าใจดีว่าเธอเคยเจ็บปวดพอที่จะไม่คาดหวังความช่วยเหลือจากใครอีกต่อไปเมื่อฝนเริ่มหยุดเขาลุกขึ้นเดินกลับรถและก่อนออกจากที่พักก็มอบของขวัญเล็กๆให้เธอเก็บไว้เถอะนี่เป็นเพียงของใช้จำเป็นเล็กๆน้อยๆทูเทียนรู้สึกละอายใจแต่สุดท้ายก็รับมันด้วยการพยักหน้าแสดงความขอบคุณ CEO ทวนยิ้มแล้วขึ้นรถกลับไปทำงานต่อไปแม้ฟ้าจะปลอดโปร่งแต่ทูเทียนยังคงนั่งอยู่ข้างกองไฟแสงไฟสั่นคลอสะท้อนในดวงตาเผยให้เห็นความคิดลึกซึ้งในใจเธอบางทีท่ามกลางพายุแห่งชีวิตยังมีผู้ที่พร้อมยื่นมือช่วยเหลือเธอโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆNgôi nhà mà cô từng được coi là tổ ấm trong nước mắt và nỗi đau khôn nguôi, bị người chồng mà cô từng yêu thương đẩy ra một cách tàn nhẫn, cô lang thang cho đến khi đến dưới chân đồi, bên bờ con sông chảy qua, nơi những giọt lệ hòa vào dòng nước đục. Cô chẳng biết tương lai sẽ ra sao, chỉ cảm nhận trái tim mình tan nát theo từng bước chân. Giữa lúc đắm chìm trong nỗi buồn, tiếng bước chân xào xạc trên nền cỏ khô làm Tử Tiên ngẩng đầu. Trước mắt cô là một người đàn ông lớn tuổi, một người dân trong làng với ánh mắt tràn đầy thương cảm. Ông không nói nhiều mà chỉ lặng lẽ quan sát cô tiều tụy, như hiểu được nỗi đau mà cô đang gánh chịu. Sau một hồi trầm tư, ông nhẹ nhàng hỏi: "Cô gái, có chuyện gì vậy? Sao cô lại ngồi khóc ở đây?" Lời nói ấm áp ấy như thắp lên một tia hy vọng, khiến Tử Tiên gật đầu và đi theo ông. Người đàn ông dẫn cô đến gặp trưởng thôn, người đứng đầu làng với tấm lòng nhân hậu. Tại nhà trưởng thôn, ánh mắt cảm thông của ông dường như xoa dịu phần nào nỗi buồn của cô.